ตอนนี้เราอยู่ในสงครามโลกครั้งที่3กันหรือเปล่าคือมันยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการไงก็เลยไม่มีใครแน่ใจว่าแบบใช่หรือไม่ใช่กันแน่แต่ที่แน่ๆคือพิษของสงครามระลอกที่1ที่มันแรงๆมาแล้วก็คือ energy shock วิกฤตพลังงานที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นสูงมากๆถ้ายังตีกันไม่จบแบบนี้และถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เงินเฟ้อขึ้นแรงๆค่ะเพราะว่าราคาพลังงานมันก็จะพุ่งแรงมากๆนั่นหมายความว่าความข้าวยากหมากแพงความลำบากแล้งแค้นกำลังเดินทางมาสู่ประชาชนทุกคนทั่วโลกไม่มีเว้นค่ะซึ่งในคลิปนี้นะคะเราก็จะมีแนวโน้มว่าวิกฤตพลังงานในโลกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสาเหตุที่หุ้นประเทศต่างๆร่วงใครร่วงมากร่วงน้อยมันขึ้นอยู่กับอะไรสหรัฐอเมริกาเอาเงินที่ไหนมาทำสงครามและสงครามที่กำลังดำเนินอยู่ตอนนี้มันเลเวลไหนแล้วมีการคาดการณ์ไหมว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงแล้วผู้คนที่ได้อยู่ในภาวะสงครามสภาพจะเป็นยังไงสนับสนุนข้อมูลคลิปพิษสงครามมาแล้ว Energy Shock ได้ที่ QR Code นี้ค่ะซึ่งงานนี้ความลำบากยากแค้นเผื่อแผ่ทุกคนไม่มีเหงานะคะสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันได้ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งก็คือกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะส่วนใครกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะกดกันแค่ทีเดียวก็พอแล้วขอบคุณมากค่ะนาทีนี้ใครกล้าผ่านช่องแคบฮอร์มูสก็คือไม่น่ามีเพราะอิหร่านประกาศชัดเจนใครกล้าผ่านช่องแคบฮอร์มูสไม่รอดแน่มันก็เลยทำให้การขนส่งพลังงาน 25% ของโลกใบนี้ที่เคยผ่านช่องแคบฮอร์มูสตกวันละ80 ล้านบาร์เรลต่อวันตอนนี้คือพังเละเทะเพราะเหลือแค่ศูนย์สนิทเลยและเมื่อปริมาณน้ำมันที่มหาศาลขนาดนี้มันหายไปจากตลาดผลลัพธ์เดียวที่จะเกิดขึ้นก็คือราคาน้ำมันพุ่งค่ะสถานการณ์ตอนนี้เรียกว่าประเทศไหนที่พึ่งพาการนำเข้าน้ำมันหรือว่าพลังงานเยอะๆเนี่ยนะคะโอ้โหประเทศนั้นเจ็บหนักที่สุดค่ะเดี๋ยวเรามาไล่ให้ดูกันเลยนะคะว่าใครต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานเยอะที่สุดในโลกประเทศญี่ปุ่นค่ะนำเข้าพลังงานก็คือ 90% ของประเทศนะคะวันที่ช่องแคบฮอร์มูสปิดนิกเคอิตลาดหลักทรัพย์ของประเทศญี่ปุ่นร่วงลงไปเลย 3-5% ค่ะเรียกว่ามูลค่าหายไปประมาณ 8-10 ล้านบาทค่ะส่วนที่เกาหลีใต้พึ่งพาการนำเข้าพลังงานอยู่ที่ 90% ของประเทศนะคะหุ้นร่วงค่ะ 12.06% ในวันเดียวคือ 4 มีนาคมค่ะนี่นับว่าหนักที่สุดนับตั้งแต่ปี 2008 แต่ปี 2008 คือเกิดอะไรขึ้นในโลกซับไพรม์ไครซิสนี่เน่าสหรัฐอเมริกาที่ทุกคนว่ามันแรงแล้วแต่วันนี้แรงกว่าอีกประเทศอินเดียค่ะพึ่งพาการนำเข้าน้ำมัน 85% นะคะตลาดหุ้นทางนิฟตี้แล้วก็เซนเซกติดลบรุนแรงมากค่ะมูลค่าตลาดหายไปเลย 21 ล้านรูปีคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 8.8 ล้านบาทนะคะส่วนประเทศไทยพึ่งพาการนำเข้าพลังงานน้ำมันดิบค่ะอยู่ที่ 60% ตลาดหลักทรัพย์ของไทยเซ็ตร่วงไปไม่ได้แรงมากนะคะอยู่ที่ 1.5% ค่ะมูลค่าหายไป 250,000 ถึงประมาณ 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนประเทศที่นำเข้าพลังงานมากที่สุดในโลกนั้นไม่ใช่ญี่ปุ่นแต่เป็นจีนค่ะซึ่งจีนนำเข้าพลังงานมากที่สุดในโลกก็จริงแต่ว่าเขาก็ผลิตพลังงานได้มากที่สุดในโลกด้วยนะคะซึ่งตลาดหุ้นจีนก็ร่วงเหมือนกันค่ะ CSI 300ร่วงลงไปประมาณ 1.14% ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ประเด็นก็คือประเทศจีนรัดเข็มขัดเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วการรัดเข็มขัดของจีนก็เหมือนกับตอกย้ำซ้ำเติมทำให้วิกฤตพลังงานในโลกเนี่ยมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นมากขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่ารัฐบาลจีนสั่งเลยค่ะบริษัทผลิตพลังงานใหญ่ๆนะคะห้ามส่งออกแก๊สโซลีนแล้วก็ดีเซลไปเรียบร้อยแล้วซึ่งแนวโน้มการขาดแคลนพลังงานในโลกใบนี้เนี่ยมันดูมีท่าทีว่าจะหนักขึ้นได้อีกตราบใดที่อิหร่านยังโจมตีไม่เสร็จสักทีนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะอย่างที่ซาอุดิอาระเบียบริษัทซาอุดิอารามโกต้องสั่งปิดรัสทานูรารีไฟเนอรี่โรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของซาอุดิอาระเบียไปเลยค่ะซึ่งที่นี่นะคะมีกำลังในการผลิตอยู่ที่ 550,000 บาร์เรลต่อวันเพราะว่าถูกโดรนของอิหร่านโจมตีค่ะส่วนที่กาตาร์นะคะ Ras Laffan LNG Plant โรงงานผลิต LNG ที่ใหญ่ที่สุดก็ต้องหยุดทั้งการผลิตแล้วก็หยุดทั้งการขนส่งด้วยค่ะเพราะว่าส่งผ่านฮอร์มูสไม่ได้ส่วนที่อิสราเอลนะคะลาเวียทานก๊าซฟิลแล้วก็ทามาก๊าซฟิล2แหล่งก๊าซหลักของประเทศก็โดนโดรนจากอิหร่านโจมตีไปเรียบร้อยแล้วก็คือต้องปิดตัวไปค่ะส่วนที่อิรักนะคะเพิ่งจะปิดรูมาเลียแหล่งผลิตน้ำมันที่ใหญ่เป็นอันดับ2ซึ่งผลิตน้ำมันได้ถึง 1.5 ล้านบาร์เรลต่อวัน
หยุดผลิตไปเรียบร้อยแล้วค่ะมาถึงตรงนี้นะคะไซอยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าความเสี่ยงของการเกิดสงครามมันไม่ใช่แค่ว่าสงครามรุนแรงแค่ไหนแต่ความเสี่ยงสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสงครามยาวนานแค่ไหนเพราะเอาจริงๆคนเราอดข้าวแป๊บเดียวไม่มีใครตายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอดกันนานเกินไปก็คือตายทุกคนค่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าถ้าเกิดว่าสงครามมันยืดเยื้ออิหร่านยังปิดช่องแคบฮอร์มุซไม่เปิดสักทีประเทศต่างๆเนี่ยจะสามารถมีชีวิตอยู่รอดแบบมีน้ำมันกันต่อไปได้อีกสักกี่เฮือกจะเอาข้อมูลส่วนหนึ่งนะคะมาจาก International Energy Agency ค่ะก็คือปริมาณพลังงานน้ำมันสำรองของแต่ละประเทศนะคะแล้วก็มาดูกันเลยว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีปริมาณพลังงานสำรองอยู่เท่าไหร่หารด้วยปริมาณพลังงานที่จะต้องใช้แต่ละประเทศเลยค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะเราจะสามารถอยู่แบบมีพลังงานน้ำมันสำรองไปได้อีก61วันแต่ว่ามีข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่6มีนาคมนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของเราบอกว่าไทยสามารถหาแหล่งพลังงานเพิ่มเติมได้ค่ะและทำให้ประเทศไทยมีพลังงานสำรองเพิ่มขึ้นจาก61เป็น95วันแต่ว่าก็ยังไม่ได้ระบุที่มาของแหล่งพลังงานใหม่ที่ชัดเจนนะคะประเทศเวียดนามมีพลังงานสำรองอยู่ได้30-45วันค่ะสิงคโปร์อยู่ได้20-50วันจีนอยู่ได้90วันเกาหลีใต้208วันส่วนประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เขาไม่มีทรัพยากรเป็นของตัวเองนะคะก็เลยจะต้องปลอดภัยไว้ก่อนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีพลังงานสำรองสูงถึง247วันเลยค่ะเรียกว่าหลายประเทศมีพลังงานสำรองที่จะอยู่ต่อได้อีกหลักเดือนหรือว่าหลักเกือบปีก็จริงแต่ที่แน่ๆทุกประเทศถึงจะมีแต่ก็มีจำกัดค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสงครามมันยืดเยื้อยาวนานแล้วน้ำมันหมดขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะคะไม่มีแม้แต่ประเทศเดียวหรือไม่มีแม้แต่อุตสาหกรรมเดียวที่จะรอดผลปลอดภัยได้ค่ะแล้วถามว่าสงครามครั้งนี้แนวโน้มเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงเคยมีคนคาดการไว้ตั้งแต่ปี 2023 แล้วค่ะเรียกว่ากราฟDoomsday เพราะตอนนั้นก็คาดการกันไว้แล้วนะคะว่ายังไงเนี่ยอิหร่านกับอิสราเอลเขาจะต้องบึ้มใส่กันแน่นอนซึ่งมันก็มีแบ่งไว้เป็นเลเวล1 2 3และตอนนี้พวกเราไม่พูดถึงเลเวล1 2แล้วนะคะเราอยู่ในเลเวลที่แรงที่สุดในการคาดการคือเลเวล3ค่ะถามว่าเลเวล3นี่คืออะไรก็คือการโจมตีแบบซึ่งหน้าระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านแล้วมันก็เกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วคาดการว่าตัวเลขเศรษฐกิจจะเป็นประมาณไหนเขาเคยคาดการเอาไว้ใน Doomsday นะคะว่าถ้าอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยซึ่งหน้าใส่กันเมื่อไหร่ราคาน้ำมันจะขึ้นไปถึง$64สหรัฐต่อบาร์เรลซึ่งไม่ใช่แล้วล่ะมันเยอะกว่านั้นไปเรียบร้อยแล้วก็ GDP โลกนะคะมันจะลงไปติดลบได้ถึง 1% เต็มๆส่วนเงินเฟ้อมันจะขึ้นไปถึง 1.2% ได้เลยค่ะและถามว่าวันนี้ทำไมมันถึงแรงกว่าที่คาดการเอาไว้เยอะคะเพราะว่าราคาน้ำมันก็อย่างที่เห็นไม่ใช่$64สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะมันขึ้นไปแตะ$80สหรัฐต่อบาร์เรลมาแล้วนะคะก่อนที่มันจะลงมาอยู่แถว70กว่าซึ่งทุกคนก็เสียวไส้ค่ะว่ามันจะไปแบบเลยทะลุ$100สหรัฐต่อบาร์เรลไหมที่มันรุนแรงมาได้มากขนาดนี้เป็นเพราะว่าสหรัฐอเมริกาดันเปิดตัวเป็นคนร่วมรบแล้วก็ร่วมยิงด้วยไงคะซึ่งอย่าลืมกันนะคะว่าคนสหรัฐอเมริกาเขาเลือกโดนัลด์ทรัมป์มาเพราะอะไรเพราะโดนัลด์ทรัมป์เคยบอกเอาไว้ไงคะว่าจะสู้ศึกพัฒนาเศรษฐกิจจะยุติสงครามทั่วโลกและจะไม่ก่อสงครามโดยเฉพาะในโซนตะวันออกกลางแต่จัดเต็มตลาดก็เฮสิและสิ่งที่ทุกคนคาดหวังมากที่สุดจากโดนัลด์ทรัมป์คือเอาวะเลือกโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาความรุนแรงที่มันจะรุนแรงที่สุดในฐานะสงครามคืออะไรสงครามการค้าแต่ไม่ใช่เลยจ้ะมันเลยสิ่งนั้นไปเยอะแล้วคนอเมริกาโดนหลอกใช่ไหมคำสัญญาที่โดนัลด์ทรัมป์เคยให้ไว้ในแคมเปญหาเสียงเมื่อปี 2025 ที่บอกว่าจะยุติสงครามที่ไม่มีวันจบใครไปสลับประโยคลุงไว้หรือเปล่าเพราะสุดท้ายกลายเป็นลุงสร้างสงครามไม่จบเลยแล้วจากแคมเปญยุติสงครามที่ไม่มีวันจบเนี่ยนะล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์โพสต์ลงโซเชียลมีเดียว่าเรามีอาวุธในปริมาณที่แทบไม่มีจำกัดเรียกว่าลบไปได้แบบได้เปรียบไปตลอดกาลดีจังใครจะไปรู้ว่าที่โดนัลด์ทรัมป์โพสต์มันอาจจะจริงก็ได้เพราะเขายังใช้ปืนควบคุมซัพพลายน้ำมันของทั้งโลกได้แปลว่าแต่ละประเทศเขาต้องรู้กันดีดิว่าแบบหูแสนยานุภาพอาวุธของสหรัฐอเมริกามันจะต้องปังมากแน่ๆเลยเผลอๆมันจะต้องปังมากกว่าจีนหลายเท่าแน่ๆเลยเพราะจีนเขาเป็นประเทศค้าขายเนาะเขาเน้นค้าขายอาวุธเนี่ยเทคโนโลยีมีดีมันก็อาจจะสู้อเมริกาไม่ได้หรือเปล่าหรือว่ารัสเซียบอกว่าเป็นประเทศที่มีอาวุธรบนิวเคลียร์แบบแสนยานุภาพรุนแรงมากที่สุดในโลกแล้วแต่นิวเคลียร์รัสเซียมีมาตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตยังยิงได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มีใครคอนเฟิร์มได้ใช่ปะแต่ของอเมริกาคือบริษัทการทหารบริษัทอาวุธสงครามเลิศเพียบ
แต่ใดๆไอ้คำที่โดนัลด์ทรัมป์โพสต์ไปในโซเชียลมีเดียมันทำให้ตลาดที่กำลังล่วงอยู่ยิ่งอยากจะล่วงหนักไปมากกว่าเดิมเลยค่ะเพราะสงครามแต่ละวันมันแพงมากๆนะคะเพนตากอนคาดการณ์ออกมาเลยค่ะว่างบประมาณที่โดนัลด์ทรัมป์ใช้ไปในการทำสงครามครั้งนี้นะคะมันสูงถึง200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโอ้แม่เจ้าแพงถามว่าสหรัฐอเมริกาเอาเงินมาจากไหนหรอเพราะว่างบประมาณรัฐบาลสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็คือติดลบอยู่ 6% ก็ได้ไม่ยากมากหรอกค่ะคือถ้าจะพิมพ์เงินอาจจะพิมพ์เงินเตรียมมาก่อนแล้วก็ได้เพราะว่าดอลลาร์สหรัฐก็ร่วงลงมาตลอดปีที่ผ่านมาเนาะหรือยังไงดีอะกู้ผ่านพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแหละใครถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอยู่ก็คือใช่คุณก็อาจจะมีส่วนในการสนับสนุนสงครามไปแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวแต่มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาจะพึ่งพาทุนในการทำสงครามโดยการออกพันธบัตรเพิ่มหรือว่ากู้เพิ่มถ้าสงครามยังไม่หยุดแปลว่าสกอตต์ แบเซนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาจะต้องยิ่งโดนกดดันให้ออกพันธบัตรมากขึ้นกู้มากขึ้นและถ้ายิ่งออกพันธบัตรมามากเท่าไหร่เนี่ยก็เท่ากับว่าก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ยเยอะขึ้นต้องจ่ายยิวเยอะขึ้นและมันอาจจะทำให้ตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาที่โอ้โหแข็งแกร่งมากพังก็ได้และถ้าตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาพังตลาดอเมริกาไม่พังหรอก็พังส่วนอิหร่านให้ถามคำถามเดียวกันเลยว่าแล้วอิหร่านจะเอาเงินจากไหนมาสู้อเมริกามีทรัพยากรอะไรมาสู้อเมริกาได้หรอไม่ได้ทรัพยากรอิหร่านรวมถึงเงินด้วยระยะยาวจะสู้อเมริกาได้ไหมไม่รู้ขึ้นอยู่กับว่าจะมีใครมาช่วยรบหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆตอนนี้คืออิหร่านสู้ไม่ถอยเลยค่ะในความที่จนมุมอิหร่านก็ยังเตือนโลกใบนี้อยู่นะคะว่าเส้นทางการขนส่งน้ำมันและการเดินทางผ่านฮอร์มุซนั้นจะปิดอย่างต่อเนื่องและอาจจะปิดจนกระทั่งราคาน้ำมันโลกมันพุ่งขึ้นไปแบบ$200สหรัฐต่อบาร์เรลเลยก็ได้แบบกรี๊ดได้เหรอมันจะขึ้นไปขนาดนั้นได้จริงๆเหรอตอบเลยนะว่ามันยังมีอะไรที่เป็นไปไม่ได้อีกเหรอตอนนี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับแค่ว่าการยกระดับความรุนแรงของสงครามครั้งนี้มันจะไปถึงไหนเช่นจีนกับรัสเซียด้วยเหตุผลต่างๆนานาแล้วจะเข้ามาช่วยอิหร่านไหมหรือจีนเองก็ไม่มั่นใจกับการสู้รบพุ่งชนกับสหรัฐอเมริกาด้วยแสนยานุภาพของอาวุธอเมริกาที่จีนก็ไม่มั่นใจว่าจะสู้ได้เหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ารัสเซียจะมาไหมหรือว่ารัสเซียคือเจ็บหนักมากๆไปแล้วจากยูเครนไม่สามารถช่วยใครได้อีกแล้วหรือจะมีคนตัดสินใจว่าแบบไหนๆถ้าไม่มีเงินแล้วปล่อยอาวุธนิวเคลียร์ออกมาเลยแล้วกันอะไรแบบนี้ไหมหรือการขยายผลมันก็มีส่วนอีกนะว่านาโตสหภาพยุโรปจะหันปืนมาใส่อิหร่านด้วยหรือเปล่าซึ่งตอนนี้อิหร่านเองเขาก็ยังไม่กล้าไปแบบบุกตุรกีนะคะเพราะว่าตุรกีก็คือเป็นส่วนหนึ่งของนาโตและถ้าอิหร่านไปบุกตุรกีเข้าเนี่ยอาจจะต้องโดนงัดอาร์ติเคิล 5ที่บอกว่าการโจมตีประเทศหนึ่งถือเป็นการโจมตีทั้งหมดของนาโตแล้วปลุกให้ทั้งนาโตต้องหันปืนใส่อิหร่านก็ได้อิหร่านก็เลยยังตุรกีไว้ก่อนหรือก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าอิหร่านจะโจมตีอะไรเป็นเป้าหมายต่อไปอย่างเช่นที่โจมตีไป Data Center ของ Amazon ใน UAE กับบาห์เรนอย่างเงี้ยก็อาจจะมีผลที่ทำให้ AI ที่กำลังบับเบิลอยู่แล้วมันอาจจะแตกก็ได้นะใครจะไปรู้ว่ามันจะลุกลามใหญ่โตแค่ไหนหรือถ้าอิหร่านเลือกที่จะโจมตีแบบทาร์เก็ตพลังงานของโลกเลยจริงๆจนกระทั่งราคาพลังงานมันขึ้นไป$100-200สหรัฐต่อบาร์เรลขึ้นมาจริงๆนาทีนั้นไม่มีใครหลบความไม่พังไหวหรอกค่ะทุกคนพังหมดนี่ไงที่บอกว่าสงครามโลกครั้งที่3มันเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการหรือยังไม่รู้แต่ที่แน่ๆพิษสงคราม Energy Shock มันเริ่มแล้วนะ